แหวะเค็มเค็มปีเลย ไปแอบกินน้ำทะเลมาเหรอคุณ ก็ใช่นะสิคะ ไปเที่ยวทะเลทีไรต้องมีจังหวะเผลอสำลักน้ำทะเลทุกที แล้วมันเค็มมาก เค็มจนคอแห้งเลย แต่พอโดนคลื่นซัดหน้าเมื่อกี้จู่ๆมันก็เกิดคำถามป๊อปอัพขึ้นมาในหัวเลยนะ คำถามว่าทำไมน้ำทะเลถึงเค็มขนาดนี้ล่ะครับ ถูกต้อง คือลองคิดดูดีๆนะทุกคน โลกเราเนี่ยมีน้ำตั้ง 71% แล้ววงจรน้ำของโลก ฝนที่ตกลงมา มันก็เป็นน้ำจืดถูกไหมคะ ใช่ครับ ฝนคือน้ำจืด แล้วแม่น้ำทุกสายบนโลก แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำโขง แม่น้ำแอมะซอนหรือไนล์ก็เป็นน้ำจืดสนิทเลยนะคะ แต่พอแม่น้ำพวกนี้ไหลไปรวมกันในมหาสมุทรปุ๊บ อ้าวทำไมมันถึงกลายเป็นน้ำเค็มปีไปได้ล่ะ มันเอาเกลือมหาศาลขนาดนี้มาจากไหน เป็นคำถามที่เจ๋งมากเลยนะ ถ้าแม่น้ำไม่เคยเค็ม แล้วทะเลไปเอาความเค็มมาจากไหนกัน มีใครแอบเอาเกลือไปเททิ้งไว้ใต้ทะเลตอนเราเผลอหรือเปล่า หรือว่ามีโรงงานผลิตเกลืออยู่ใต้บาดาล นั่นนะสิคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปไขความลับของธรรมชาติเรื่องนี้กันค่ะ บอกเลยนะว่ากระบวนการที่ทำให้น้ำทะเลเค็มเนี่ย มันคือความมหัศจรรย์ระดับโลกเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปหาคำตอบกันเลยใน Zero to Know เริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน ความจริงที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือ ต้นกำเนิดความเค็มของมหาสมุทร มันไม่ได้เริ่มที่ทะเลนะคะ แต่มันเริ่มต้นที่บนฟ้าต่างหากแล้วค่ะ เดี๋ยวบนฟ้าเนี่ยนะ ความเค็มมาจากก้อนเมฆเหรอครับ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คือฝนที่ตกลงมาจากชั้นบรรยากาศเนี่ย ตอนแรกมันเป็นน้ำเกือบบริสุทธิ์เลยนะคะ แต่ระหว่างที่หยดน้ำฝนกำลังเดินทางฝ่าอากาศลงมาสู่พื้นดิน มันได้ไปทำความรู้จักและละลายเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 ในอากาศเข้าไปด้วยค่ะ อ๋อ พอ CO2 เจอเข้ากับน้ำ H2O มันก็ได้เกิดปฏิกิริยากลายเป็นกรดคาร์บอนิกอ่อนๆ ใช่ปะครับ เป๊ะมากค่ะ น้ำฝนที่ตกลงมาบนโลกเลยมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆเจือจางอยู่ ทีนี้พอฝนตกลงมาโดนโขดหินดินหรือภูเขา มันก็ไม่ได้แค่ไหลผ่านไปเฉยๆ แต่มันจะค่อยๆกัดเซาะและชะล้างเอาแร่ธาตุต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในหินออกมาด้วยค่ะ ทางธรณีวิทยาเขาเรียกกระบวนการนี้ว่า การผุพังทางเคมี หรือ chemical weathering ครับทุกคน พอนั้นฝนที่เป็นกรดอ่อนๆไหลผ่านหิน มันก็จะไปละลายเอาไอออนของแร่ธาตุในหินออกมา เช่นโซเดียม แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และพวกคลอไรด์ต่างๆ ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ ฝนเนี่ยตอนแรกจืดสนิท แต่ระหว่างทางที่ไหลมาตามภูเขา มันดันไปเก็บเอาผงชูรสจากหินติดตัวมาเป็นสารละลายด้วย แล้วก็พัดพาเอาแร่ธาตุพวกนี้ไหลลงสู่ลำธารลงสู่แม่น้ำแล้วเดินทางไปจบที่ทะเลในที่สุดค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าคุณบอกว่าแม่น้ำเป็นตัวพัดพาเอาโซเดียมกับคลอไรด์ซึ่งก็คือส่วนประกอบของเกลือนั่นแหละ มาจากหิน งั้นแปลว่าจริงๆ แล้วแม่น้ำก็เค็มสิครับ ทำไมเรากินน้ำในแม่น้ำแล้วมันถึงจืดสนิทเลยครับ ไม่เห็นจะเค็มเหมือนน้ำทะเลเลยครับ อ๋อ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ความจริงก็คือ แม่น้ำมีความเค็มซ่อนอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าความเข้มข้นของแร่ธาตุและเกลือในแม่น้ำมันน้อยมากๆ น้อยจนลิ้นของมนุษย์เราสัมผัสรสชาติไม่ได้เลย มันจางมากๆค่ะ เพราะแม่น้ำมีน้ำจืดปริมาณมหาศาลไหลเวียนมาเติมอยู่ตลอดเวลา จากฝนที่ตกลงมาใหม่นั่นเองค่ะ อารมณ์เหมือนเราเอาเกลือหยิบมือหนึงไปละลายในสระว่ายน้ำโอลิมปิกใช่ไหมครับ กินไปยังไงก็ไม่รู้รสว่าเค็ม ใช่เลยค่ะ แต่ทีนี้ลองจินตนาการต่อนะคะ แม่น้ำทุกสายบนโลกพัดพาเอาเกลือเจือจางพวกเนี้ยไหลลงสู่มหาสมุทรซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเวลาหลายร้อยล้านปี มหาสมุทรมันคือปลายทางสุดท้าย น้ำไปไหนต่อไม่ได้แล้ว แล้วที่สำคัญเลยก็คือพอเจอความร้อนจากแสงอาทิตย์ โลกของเรามันทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองน้ำยักษ์เลยครับทุกคน แสงแดดจะระเหยเอาน้ำทะเลขึ้นไปบนฟ้า กลายเป็นไอและควบแน่นเป็นเมฆฝน แต่สิ่งที่ระเหยขึ้นไปมีแค่น้ำบริสุทธิ์เท่านั้นครับ ส่วนเกลือและแร่ธาตุต่างๆ จะถูกทิ้งเอาไว้ในมหาสมุทรหมดเลย ถูกต้องค่ะ พอน้ำระเหยออกไปเกลือก็โดนทิ้งไว้ ฝนตกลงมาใหม่ ก็ชะล้างเอาเกลือจากหินบนบก มาเติมลงทะเลอีก วนลูปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆหลายร้อยล้านปี เกลือในทะเลมันก็เลยสะสมจนเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไงคะ โอ้โห มีหน้าล่ะ ในข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บอกไว้เลยนะครับ ว่าปัจจุบันนี้ความเค็มเฉลี่ยของน้ำทะเลทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 35 ส่วนต่อพันส่วน หรือ 35 ppt หรือ 3.5% นั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าน้ำทะเล 1 กิโลกรัม จะมีเกลือละลายอยู่ถึง 35 กรัมเลยนะ
แล้วถ้าจะให้เห็นภาพความมหาศาลของเกลือในทะเลนะคะ มีการประเมินว่าในน้ำทะเลเพียงแค่1ลูกบาศก์ไม้มีเกลือละลายอยู่ถึง120ล้านตันเลยนะคะ และถ้าเราสามารถสกัดเอาเกลือทั้งหมดในมหาสมุทรออกมาเทกองบนแผ่นดินได้ เกลือพวกนี้จะปกคลุมผิวโลกทั้งหมดด้วยความหนาถึง150 เมตรเลยนะคะ สูงพอๆกับตึก40 ชั้นเลย เดี๋ยวนะ สูงขนาดนั้นเลยเหรอ โลกเรานี้มันเค็มจริงๆเลยนะ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะคะ นอกจากเกลือที่มาจากบนบกแล้ว มหาสมุทรยังมีแหล่งผลิตความเค็มแบบ Exclusive ที่ซ่อนอยู่ใต้บาดาลด้วยนะคะ ใต้บาดาลอ๋อหมายถึงพวกรอยแยกของเปลือกโลกใต้ทะเลใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ มันคือปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเล หรือ Hydrothermal Vents นั่นเองค่ะ ตรงบริเวณสันเขาใต้สมุทรหรือ Mid Ocean Bridges ที่แผ่นเปลือกโลกมันแยกตัวออกจากกัน น้ำทะเลก็จะซึมผ่านรอยแตกลงไปใต้พื้นเปลือกโลกค่ะ ซึ่งใต้เปลือกโลกมันร้อนมาก เพราะมีหินหนืดหรือแมกมาอยู่ครับ พอน้ำทะเลซึมลงไปเจอความร้อนจัด มันก็จะไปละลายเอาแร่ธาตุแร่โลหะจากชั้นหินบาซอลต์ใต้เปลือกโลกเช่นเหล็ก สังกะสี ทองแดงและแมงกานีสครับ แล้วพอน้ำพวกนี้เดือดพล่าน มันก็จะพุ่งทะลักกลับขึ้นมาสู่มหาสมุทรผ่านปล่องน้ำพุร้อน พร้อมกับพ่นเอาแร่ธาตุและเกลือใหม่ๆเข้ามาเติมในทะเลแบบไม่หยุดหย่อนเลยค่ะ นอกเหนือจากปล่องน้ำพุร้อนแล้ว ก็ยังมีพวกภูเขาไฟใต้น้ำหรือ submarine volcanoes อีกนะครับ ที่คอยประทุและปล่อยก๊าซต่างๆออกมา เช่นคลอรีนและซัลเฟอร์ ซึ่งพอมันมาละลายรวมกับโซเดียมที่มาจากฝนชะล้างหินบนบก โซเดียมเจอคลอรีนก็ตุ้มเลย เกิดเป็นโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงที่เรากินกันนี่แหละครับ เพอร์เฟกต์มากค่ะ มันคือการผสมผสานวัตถุดิบทั้งจากบนบก และใต้บาดาลออกมาเป็นน้ำซุปมหาสมุทรที่เค็มกลมกล่อมสุดๆเลย ถ้าอิงตามที่คุณเล่ามา แม่น้ำก็เอาเกลือมาเติม ภูเขาไฟใต้น้ำก็พ่นเกลือมาเพิ่ม น้ำก็ระเหยออกไปทุกวันทุกวัน งั้นแปลว่ามหาสมุทรของโลกเรามันก็ต้องเค็มขึ้นเรื่อยๆทุกวันสิ อีกหน่อยโลกเราไม่กลายเป็นทะเลสาบเกลือหรือว่าเดดซีกันหมดเลยเหรอครับ หันแน่ เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยมากเลยนะคะ แต่ในความเป็นจริงคือน้ำทะเลไม่ได้เค็มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ้าวทำไมล่ะครับ เติมของเค็มไปตลอดแต่มันไม่เค็มขึ้น เพราะธรรมชาติเขามีระบบสมดุลหรือ steady state ยังไงล่ะคะ ในขณะที่มีกระบวนการเติมแร่ธาตุลงในทะเล มันก็มีกระบวนการเอาออกจากทะเลด้วยเหมือนกันค่ะ อ๋อ ผมนึกออกแล้วครับ สิ่งมีชีวิตในทะเลไงครับ พวกหอยปะการัง หรือแพลงก์ต้นอย่างไดอะตอม พวกนี้มันต้องดูดซึมแร่ธาตุจากน้ำทะเลไปใช้สร้างเปลือกสร้างโครงสร้างร่างกาย เช่นดึงเอาแคลเซียม ดึงเอาซิลิก้าไปใช้ พอสิ่งมีชีวิตพวกนี้ตายลง เปลือกและซากของมันก็จะตกลงไปทับถมกันที่ก้นมหาสมุทรครับ กลายเป็นหินตะกอนแร่ธาตุพวกนั้นก็เลยถูกกำจัดออกจากน้ำทะเลไปด้วยครับ ใช่เลยค่ะ และยังมีกระบวนการทางเคมีที่เรียกว่า reverse weathering หรือการเกิดแร่ดินเหนียว orthogenic clay บริเวณก้นทะเลด้วยนะคะ แร่ธาตุบางชนิดจะตกตะกอนและถูกกักเก็บรวมกับดินโคลนใต้ทะเลทำให้ไอออนอย่างโพแทสเซียมถูกดูดกลืนกลับสู่พื้นผิวโลกอีกครั้งครับ เหมือนธรรมชาติเซตระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้เลยนะครับ มีแร่ธาตุไหลเข้าก็มีแร่ธาตุตกตะกอนไหลออก ทำให้ความเค็มของน้ำทะเลถูกรักษาระดับให้คงที่อยู่ที่ประมาณ 35 ppT มายาวนานหลายร้อยล้านปีแล้ว สมดุลสุดๆเลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะคะทุกคนที่น้ำทะเลมันเค็มได้ขนาดนี้ ก็เพราะฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ไปชะล้างเอาแร่ธาตุจากหินบนแผ่นดิน พาไหลผ่านในแม่น้ำที่ดูเหมือนจะจืด แต่จริงๆ แอบซ่อนเกลือไว้ แล้วก็ไปสะสมรวมกันในมหาสมุทรค่ะ บวกกับการเติมแร่ธาตุแบบจัดเต็มจากปล่องน้ำพุร้อนและภูเขาไฟใต้น้ำลึกครับ และอาศัยเวลาสะสมกันมาหลายร้อยล้านปี โดยมีพระอาทิตย์ทำหน้าที่ระเหยน้ำจืดออกไป ทิ้งไว้แต่ความเค็มล้วนๆ แต่ถึงจะเติมเกลือไปมากแค่ไหน ธรรมชาติก็ยังรักษาสมดุลไว้ได้ด้วยกระบวนการตกตะกอนและการใช้แร่ธาตุของสิ่งมีชีวิตในทะเลค่ะ โลกของเราเนี่ยเป็นระบบนิเวศที่มีความสัมพันธ์กันอย่างน่าทึ่งจริงๆนะครับ จากหยดน้ำฝนบนฟ้าสู่ก้อนหินบนภูเขา ไหลลงสู่แม่น้ำและจบลงที่ความเค็มของมหาสมุทรทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเลยครับหากคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับจากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคิด